ก็คาดหวังมากนะครับมันควรจะเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพได้100%ครับคาดหวังกับมันเยอะนะฮะคิดว่าพอฉีดแล้วชีวิตก็น่าจะกลับมาเป็นปกติแบบเราก็น่าจะไม่ต้องใส่แมสก์ต่อไปไม่ต้องล้างเจลแอลกอฮอล์หรือว่าไม่ต้องวัดอุณหภูมิทุกครั้งที่เข้าห้างขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่โควิดมาราธอนห่างกันไว้แต่ไปด้วยกันครับนี่เป็นทอล์กครั้งสำคัญครับทุกท่านครับที่เราได้เชิญคนระดับแม่ทัพในกองนะครับที่จะมาร่วมในศึกต่อสู้กับโควิด -19 นะครับมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะคลายข้อกังวลไขข้อข้องใจรวมถึงอาจจะมาแก้ไขความเชื่อที่ผิดนะครับที่พวกเราอาจจะมีต่อโควิด -19 ว่าวัคซีนมาแล้วทุกอย่างจะจบนะครับผลที่เขาประกาศต้องบอกว่าเป็นผลเบื้องต้นไม่ใช่ผลการวิเคราะห์ที่จะบอกประสิทธิผลที่แท้จริงแต่เป็นการดูแนวโน้มมีการวิจัยไปได้สัก2 เดือนก็เอาข้อมูลเบื้องต้นมาดูกันก่อนแล้วก็เรื่องวัคซีนก็เป็นเรื่องที่อยู่ในเป้าความสนใจนักวิทยาศาสตร์ค้นพบข้อมูลรายใหม่ๆเนี่ยก็มักจะรีบบอกกันคือถ้าเราดูในขั้นสัตว์ทดลองเนี่ยเราไม่ด้อยใครแน่นอนไตเตอร์เราสูงมากนะทั้งระดับเซลล์เราก็ดีทีนี้เราจะพิสูจน์ขั้นต่อไปคือตอนฉีดในอาสาสมัครถ้าเราใช้โดสเท่ากับเช่นของไฟเซอร์หรือน้อยกว่าแล้วเราได้ภูมิสูงเท่าเขาหรือสูงกว่าเขาผมว่าอันนี้ก็ก็ผ่านเกณฑ์ว่าวัคซีนเรากระตุ้นภูมิได้เท่าเขาอันที่2พอเราขยายเป็นระยะที่2คืออาสาสมัครมากขึ้นก็ยังปลอดภัยเนี่ยผมว่าตรงนั้นเราก็สบายใจขึ้นเยอะนะครับนะฮะเรียกว่ามาตรฐานโลกแน่นอนคำตอบชัดเจนนะฮะใครควรได้วัคซีนก่อนถ้าทุกคนไม่สามารถได้ทันทีเราได้วัคซีนตัวที่มี efficacy ครบทุกอย่างแบบจำลองเบื้องต้นของเราเนี่ยบอกว่าคนที่ควรได้วัคซีนควรจะเป็นกลุ่มคนตอนนี้ที่ติดเชื้อมากที่สุดแล้วสำหรับประเทศไทยตอนนี้นั่นคือกลุ่มคนอายุ 20-39 เพราะเขาเป็นคนที่ออกมาข้างนอกมีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อคุณทราบไหมอเมริกาเขาจองเท่าไหร่เราลงทุนแค่65 ล้านเหรียญกับแอสตราเซเนกาจองนะครับอเมริกา10,000 ล้านเหรียญครับ10,000 ล้านเหรียญจองไว้ 7-9 บริษัท800 ล้านโดสคนของเขามีเท่าไหร่330 ล้านคนใช้2โดสก็660ทำไมเขาจองไว้800 ล้าน800 ล้านนี่ถ้าจำเป็นบวกซื้อเพิ่มได้อีก 1,600 ล้านเป็น 2,400 ล้านโดสนะก็เขาไม่รู้ไงว่า7-9 ตัวที่เขาจองไว้ตัวไหนมันจะสำเร็จไม่รู้ตัวไหนเข้าวินคุณรู้ไหมไฟเซอร์เขาจองเท่าไหร่จองอะไรจ๊ะเขาจอง100 ล้านบวก500 ล้านคือได้แน่ๆ100 ล้านถ้าต้องการเพิ่มเขาให้อีก500 ล้านโดสโมเดอร์นาเขาจองเท่าไหร่ไม่ทราบครับ100บวก500เหมือนกันเพราะนั้นถ้า2ตัวนี้อยู่ที่อเมริกาของตายอยู่ในมืออยู่แล้วเขามี1,000 ล้านโดสเขาสบายๆแต่ว่าเขาเสี่ยงก่อนนะมันเกิดวัคซีนมีปัญหาอะไรมารับความเสี่ยงไปก่อนนะอีกมิติหนึ่งของวัคซีนทางสังคมซึ่งเราสามารถทำได้ทีละคนแต่ถ้าทำร่วมกันทั้งสังคมเนี่ยก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคโควิดได้เช่นเดียวกันใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือวัคซีนทางสังคมมีประโยชน์ทั้ง2 อย่างเลยนะครับอันที่1ก็คือว่าลดความเสี่ยงของกลุ่มเสี่ยงที่ยังไม่ได้รับวัคซีนในกรณีที่ยังมีวัคซีนไม่พอกับกรณีที่2ว่าถ้ากรณีที่มีวัคซีนแล้วได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมีภูมิต้านทานลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็หมดไปเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะกลับมาไปเป็นกลุ่มเสี่ยงใหม่การที่มีวัคซีนทางสังคมเนี่ยจะป้องกันได้ทั้ง2 กลุ่มคือกลุ่มที่ยังไม่ได้วัคซีนกับกลุ่มที่ได้วัคซีนแล้วภูมิต้านทานหมดเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรเนี่ยหยุดเลยถึงจะฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วก็ยังต้องใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างต่อไปนะโควิด -19 เนี่ยจะอยู่กับเราอีกหลายปีทางที่ดีคือต้องรักษามาตรการแบบนี้ตลอดไปใส่หน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างเราจะต้องวิ่งมาราธอนกับโควิด -19 จนกว่าจะถึงเส้นชัย